วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับก็ที่ทำล่าสุดเนาะก็จะมีในเรื่องโชคนะครับที่ทำขึ้นมานะตอนแรกผมกะว่าจะเอาเป็นหลังคาแบบเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับก็เลยคิดว่าดูแล้วพื้นที่มันยังน้อยเกินไปนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปทำเป็นระบบ X Grip นะครับเป็นตัว X กันนะแล้วก็แบบยกขึ้นยกลงแล้วก็จะได้เป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยค่อยดูกันทีหลังในเรื่องหลังคานะก็แกะสติกเกอร์แล้วนะครับทำหลังคาแล้วก็พวกโชคพวกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็มาทำส่วนของด้านหลังนะครับที่เป็นแบบว่าตัวเปิดปิดเนาะก็ใส่โชคเข้าไปแล้วครับแล้วก็ลองเปิดปิดดูก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้แหละครับผมใน EP นะครับไม่ทำอะไรเยอะแยะนะก็ช่วงนี้ร้อนนะครับก็เลยทำตอนกลางคืนก็ทำได้นิดเดียวนะเดี๋ยวจะเร่งรีบให้เสร็จภายในนี่แหละครับสิ้นเดือนนี่แหละครับผมช่วงนี้ก็เดี๋ยวเมษาจะจบไปแล้วก็จะเข้าเดือนต่อไปเนาะอยากจะรีบออกไปทริปเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับจะทำอะไรมาต่อแล้วก็มาเสริมนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเห็นว่ามีเพื่อนๆนะครับแนะนำกันเข้ามานะในส่วนต่างๆที่ว่าต้องทำหลายๆส่วนนะทำโชคแบบนั้นแบบนี้นะครับก็ขอบคุณคอมเมนต์มากๆนะครับผมยังไงก็แนะนำกันมาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าได้ไอเดียผมก็จะมาปรับใช้นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับ